ขวัญพาเราก็พาทุกท่านมาชมขบวนเรือพระราชพิธีนะคะฝนตกแรงมากสวัสดีFCทุกท่านนะคะบ้านโอ้ยเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารด้วยนะคะทุกคนทานตกแรงมากทานโอ้ยทุกคนสงสารพี่ๆทหารมากเลยฝนตกแรงมากอ๋อจิ้มหัวหนูพี่ Il va y avoir une bataille là, non?